หมู่นกจ้องมองเท่าไรไม่เห็นฟ้าถึงฝูงปลาก็ไม่เห็นน้ำเย็นใสไส้เดือนมองไม่เห็นดินที่กินไปหนอนก็ไม่มองเห็นคูดที่ดูดกินคนทั่วไปก็ไม่มองเห็นโลกต้องทุกโศกหงุดหงิดเป็นนิจสินส่วนชาวพุทธประยุกต์ธรรมตามระบินเห็นหมดสิ้นทุกสิ่งตามจริงเอ่ย